วัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วค่ะกับช่องแอนนี่พากินพานวดพามากินยำมุ้นเส้นนะคะวันนี้ก็ใส่กุ้งปลาหมึกแล้วก็หมูยอ3 อย่างค่ะบอกให้แม่ค้าเขาใส่แค่นี้วันนี้กินแค่นี้ค่ะกินด้วยกันนะคะเพื่อนๆกุ้งตัวใหญ่ๆเลยนี่รับชมกันอยู่ทางไหนคะใกล้ไกลคอมเมนต์มาบอกได้ค่ะในกันค่ะหมูยอเพิ่งเลิกงานเหมือนเดิมเวลาเดิมที่เดิมเป็นยำวุ้นเส้นนะคะวันนี้อยากกินอะไรที่มันเปรี้ยวๆค่ะค่ะคำใหญ่ๆเลยกล้องก็ไม่ค่อยชัดหรือตาละมัว
ด้วยกันค่ะเพื่อนๆแล้วยังไงคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ